เล่าความลับอุ้ยถ้าเราก็ไม่รับเลยดิรับที่ต้อง2 คนนี้ไม่เคยรู้ถูกป่ะโหใช่ต้องพูดหลังจากปล่อยเทปนี้ไปหนูอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้เธอพิกซี่เราพิกซันซูอย่าลืมเจอกันเยอะๆนะคะเจอกันนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แบร์ฮักหลังจากที่พวกเราลงคลิปนี้นะคะทุกคนก็คงเห็นน้องพิกซี่อยู่ในเซเว่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เราอยู่กับวงพิกซี่นะครับเผื่อคนดูไม่รู้จักนะน้องๆแนะนำตัวหน่อยสวัสดีค่ะพวกเราพิกซี่ค่ะมาเบลค่ะพิมมาค่ะโกะค่ะต้องบอกว่าอันนี้เหตุเกิดหลังจากที่เราออกกองซันสุกับพิกซี่เรียบร้อยแล้วปีนี้ซันสุเลือกพิกซี่เป็นพรีเซนเตอร์นะครับขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะโอ้ยวงการฮีป๊อปไทยนะภูมิใจมากที่ได้อยู่เป็นส่วนหนึ่งของเราขอบคุณค่ะมากเลยค่ะวันหนึ่งน้องๆจะดังมากวันนี้ดังอยู่แล้วจะดังขึ้นไปอีกขอบคุณค่ะก็ขอเกาะน้องๆต่อไปด้วยวันนี้น้องๆทุกคนบอกว่าอยากกินส้มตำหลังออกกองแล้วก็กินเผ็ดด้วยพี่การก็กินเผ็ดกินแบบส้มตำ30 เม็ดเดี๋ยววันนี้เราจะกินแบบ10 20 30 เม็ดเลยได้เราอยากรู้ว่าทนไหวกันไหมครับร้านนี้ชื่อว่าร้านตำสะเดาแอด32นะครับอยู่หน้าปากซอย32ที่เราถ่ายทำกันอร่อยมากๆค่ะอร่อยมากต้องบอกน้องๆว่ามันเป็นร้านโลคอลเลยร้านโลคอลที่แบบว่าที่อร่อยแบบลับๆอ่ะอร่อยเงียบจริงๆพวกหนูเป็นคนชอบกินส้มตำแบบร้านรสเข็นมันจะมีความกลิ่นอายของปลาที่มันค่อนข้างเอกลักษณ์มากปกติพวกเรากินหรูกันไหมไม่ค่ะชอบจริงๆแบบติดดินค่ะแบบชอบเดินตรงซอยหนึ่งของอารีค่ะแล้วก็มันจะมีร้านรถเข็นแล้วก็ไปซื้อแบร์เฮาส์ด้วยนะจริงจริงซอยอารีของกินเยอะมากใช่ค่ะแต่อร่อยสุดก็คือแบร์เฮาส์ใช่แบร์เฮาส์อุ๊ยมาแล้วจ้าแรกอะไรอ่ะส้มตำ10 เม็ดพริก10 เม็ดพริก10 เม็ดพริก20 เม็ดมีทั้งปลาร้ามีทั้งพริกมาแล้ว30 เม็ดค่ะว้าวอันเนี้ยภาพจำกลับมาเลยค่ะคือหนูกินส้มตำแบบนี้เลยแล้วหนูเข้าโรงพยาบาลก็เดี๋ยวกินหมดจานป่ะที่เขาลงหมดจานแบบช่วงนั้นอะคนเดียวใช่อันนั้นเป็นสิ่งที่ผิดค่ะแบบเหมือนกินแค่กาแฟตอนเช้าแล้วก็ขนมปังนิดหน่อยแล้วตอนเย็นหิวมากก็เลยโซยส้มตำแบบไม่กินข้าวไปก่อนแล้วพอหมดเท่านั้นแหละเหงื่อเริ่มมาหน้ามืดเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ภาพตัดเลยใช่ความดันต่ำจริงๆวงนี้มันชื่อว่าพริกซี่เว้ยใช่มันกินเผ็ดกันพี่อยากรู้ว่าเงินก้อนแรกหลังจากที่เราเป็นศิลปินเราได้เท่าไหร่ของหนูตอนนั้นได้งานรีวิวของ TikTok ตอนแรกหนูคิดว่าหนูได้ 20,000 แต่จริงๆแล้วมันต้องมีส่วนแบ่งมาบาๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะสรุปหนูได้10,000 เดียวเท่ากับหนูไม่ได้เงินในก้อนนั้นเลยหนูก็เลยให้แม่หมดเลยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบบอกเขาไปแล้วว่าเราจะให้เขาก็เลยให้หมดทั้งก้อนแม่ดีใจไหมดีใจค่ะเขาตอนนั้นเขาก็แบบเหมือนช่วงแรกๆหนูก็ยังขอเงินแม่อยู่อะไรเงี้ยค่าห้องเขาก็ออกให้หนูพอได้งานแรกก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้ขอเงินแล้วเหมือนแบ่งเบาภาระด้วยอะไรเงี้ยของหนูจริงๆแบบถ้าเกิดว่าหลังจากการเป็นศิลปินหนูจำไม่ได้แต่ว่าถ้าเงินก้อนแรกเลยในชีวิตแบบที่หาเงินด้วยตัวเองคือหนูเป็นแดนเซอร์มาก่อนค่ะที่เชียงใหม่ใช่เป็นแบบเริ่มจากแบบชอบเต้นตั้งแต่เด็กๆค่ะแล้วก็พอโตขึ้นก็เลยแบบมีงานอีเวนต์ให้ไปแบบเหมือนเขาไปจ้างเปิดตัวสินค้าแล้วก็แบบไปเต้นให้บูธเขาอะไรเงี้ยค่ะก็500 บาทให้แม่ใช่ปะใช่ต่องานต่อวันใช่แล้วก็เอาไปกินข้าวกับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นตอนเมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่ค่ะแล้วก็แบบกินส้มตำกินอะไรกันนี้ที่บ้านค่ะเป็นเหมือนมื้อแรกที่แบบได้เลี้ยงข้าวที่บ้านอะไรเงี้ยค่ะใช่ตอนนั้นแบบม.ต้นอยู่เลยค่ะม.2 ม.3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อยู่ดีๆก็แบบฉันจะเป็นหัวหน้าครอบครัวได้กับเงิน500 บาทของฉันส่วนของหนูจำไม่ได้เหมือนกันว่าแบบเงินก็แรกหลังจากที่แบบเป็นศิลปินแล้วให้พ่อให้แม่เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดแบบมันเยอะอะไรเงี้ยหนูก็จะแบ่งไว้เป็นของตัวเองแบบเก็บเข้าธนาคารอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอีกส่วนที่เหลือหนูก็ให้แม่เก็บให้แม่ดูแลให้เลยให้เขาไปเลยอะไรเงี้ยค่ะจำไม่ได้ว่าให้เท่าไหร่แต่ว่าให้ตลอดภาพที่น้องเล่าก็คือว่าน้องได้เงินเป็นฟ่อนๆแล้วน้องก็เสกจ้ะแม่ฟอนแบ่ง20แบบสมมุติเราได้มาแบบ1,000อย่างเงี้ยค่ะสมมตินะคะแล้วก็จะแบ่งอันเนี้ย60%เก็บเข้าของตัวเอง30%ให้แม่แล้วก็แบบที่เหลือก็คือเก็บไว้ใช้เองแล้วก็แบบเอาไปเลี้ยงข้าวเขาในแบบเนื่องในโอกาสที่สำคัญหรือว่าแบบเราอยากเลี้ยงข้าวเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นอย่างนั้นค่ะของหนูอยากเล่าว่าแม่หนูเป็นชาวสวนแล้วเขาเป็นคนที่ถ้าไม่ได้ทำสวนอ่ะเขาจะไม่มีความสุขแล้วพอให้หนูบอกว่าเงินก้อนเนี้ยที่หนูให้อ่ะหนูไม่ได้จะให้แม่ไป
ลงทุนกับสวนนะ แบบให้แม่ไปใช้ชีวิตอะไรก็ได้แบบไปนวดหรือว่าไปห้างอะไรก็ได้แต่เขาเอาไปทำสวนแล้วเขาก็มาบ่นกับหนูว่าเขาเหนื่อยอะไรเงี้ยโดยหลังๆแบบเดี๋ยวจะไม่ให้แล้วนะแม่อะไรอย่างเงี้ยถ้ามาบ่นอีก มี อ่ะ ครูนะมีครูแม่ แม่ทำสวนอะไรสวนทุเรียนไหม สวนทุเรียน อุ้ยไปเที่ยวสวนเลยปะ ได้ค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่โตเลยอ่ะ ยังไม่โตเหรอต้องรอหน้าร้อนอีกรอบหนึ่ง ใช่ ก่อนหนูชอบแบบซื้อทุเรียนจากสวนแม่มาเบลแล้วก็ส่งมาจากจันทบุรี เมื่อก่อนแม่จะทำเป็นทุเรียนทอด อุ้ย อร่อยมากค่ะ อุ้ยของโปรดพี่เลยทุเรียนทอดโคตรชอบอุ้ยพี่จองทุเรียนทอดล่วงหน้าได้ปะ ได้ค่ะปีหน้า 2 โล เออ 2 โลเลย พวกหนู ไปแจกทั้งบริษัท พวกหนูเคยเห็นพี่มาเบลขนมาเป็นหูขนาดเนี้ยแล้วก็มาแบ่งที่ค่าย อะไร ตำหลวงพระบาง อ๋อ ช่วงหนูชอบกินตำหลงพระบางมากแล้วมันหากินยากอ่ะ เราเพิ่งเคยเปิดใจกินที่ไหนนะ เชียงใหม่ ใช่ พวกหนูไปกินส้มตำที่เชียงใหม่ ครั้ง ทำไม แรก ไม่หมายถึงกินหลวงพ อ๋อ ระบาง คือหลวงพ่อบางไม่ไหวแล้ว หนูขอนับ เดี๋ยวซิหน่อยค่ะพี่ โอเคหลังจากที่เราทำมาหากินเป็นศิลปินละกี่ปีกว่าจะแบบมีงานจ้างก้อนแรกเข้ามา อุ๊ย ปีกว่าๆเลยป่ะ ปี ก็ ก่อนเนี่ยเหรอ งานแรกของพวกหนูคือหลังจากเพลงมูเตลูค่ะ ก็คือประมาณปีเฮ้ยเกือบปี ประมาณปีหนึ่ง ช่วงปีหนึ่งนั้นท้อไหม ท้อค่ะ เพราะว่าแบบมันไม่มีงานแล้วแบบติดสถานการณ์โควิดด้วย ช่วงนั้นโควิดมันค่อนข้างรุนแรงค่ะ หมายถึงใครที่ติดเชื้อมันแบบค่อนข้างแล้วตอนนั้น มีวัคซีน ตอนนั้นพวกหนูเครียดจนร้องไห้กันเลยค่ะ แล้วเราบิวตัวเองยังไงบิวกำลังใจกันยังไง อยู่ๆแบบเฮ้ยมันมาได้ไงพี่มาได้ไง น่าจะมา ทำเพลง รู้จักจากมูเตลูค่ะ เหมือนเราก็พยายามทำเพลงมาเรื่อยๆแหละค่ะ แบบเราไม่ได้ท้อจนแบบไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยเราก็พยายามที่จะแบบทำไปเรื่อยๆ จนมีโอกาสเข้ามาจงแบบมูเตลูมันได้รู้จักมากขึ้น แต่ว่าแบบพวกเราโชคดีที่อยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ค่อนข้างดี ใช่ใช่ พี่โดมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คอยแบบบอกเราตลอดว่าแบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีมันไม่ใช่การเริ่มต้นที่ไม่ดีเลยแบบ ทุกการเริ่มต้นมันทุกอย่างมันใหม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแบบพวกเราก็แค่แบบต้องรอเวลาที่เหมาะสมของเรามากกว่าอะไรเงี้ยค่ะพวกเราไม่เคยแบบรู้สึกว่าโอเคเพลงนี้ไม่ดังแล้วเราจะเลิกทำ ใช่ใช่ใช่ ทุกคนอาจจะไม่สังเกตแต่ผมมาสังเกตว่าทำไมพิกซี่เพลงมันต้องแบบเด็ดยายแล้วมูเตลูอูวะ เรียกว่ามันเป็นคำสร้อย เราเคยคุยกันเรื่องนี้อยู่ค่ะว่า เรารู้สึกว่าเราอะชอบฟังเพลงที่จำง่าย แบบถ้าฟังครั้งแรกแล้วจำได้มันจะเป็นเพลงที่มันจะหลอนหูเราไปตลอดทั้งวันอะไร จะ เงี้ ฟั ย งซ้ำจะ ใช่ค่ะ เรื่อยๆ แล้วมันรีเลทกับคนไทยด้วยแบบหูแบบประสาทมันรับไวกว่าอะไรเงี้ยแบบจำได้ง่าย มาแน่นอน ไม่ใช่แค่วงพิกซี่นะคะแบบหลาย ๆ แบบอย่างวงแบมอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบโดนเทแต่เทว่า จริง เอาโดนเทแล้วไงอะไรเงี้ยค่ะค่ะแบบจะใช้คำแบบที่มันจำง่าย เฮ้ยแล้วดูแลหุ่นยังไงอ่ะกินมื้อเย็นกันปะกินนี่ กินค่ะ ทุกคนกินปกติมาก ถ้าพวกหนูกินปกติ ทำยังไงให้ผอม บาลานซ์ค่ะ หนูว่าการบาลานซ์เป็นสิ่งสำคัญของแบบในการดูแลหุ่นแล้วกัน ถ้าสมมติว่าช่วงเช้าเรากินเยอะช่วงเย็นเราไม่กิน ถ้าช่วงเช้ากินน้อยช่วงเย็นเราก็หนักหน่อยอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญคือพวกหนูเน้นโปรตีนแล้วก็ค่อนข้างที่จะลดแป้งอะไร พวก เงี้ เนื้อย สัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าแป้งกินไหมก็กินเพราะว่าไม่งั้นมันจะขาดสารอาหาร แล้วมันก็จะไม่มีแรงด้วย ใช่ แบบมื้อนี้ถือว่ากินเยอะไหม ยังไม่เยอะค่ะเนี่ยมีแต่โปรตีนแล้วก็ผักผลไม้มะละกอ ส้มตำมันช่วยเบิร์นนะเว้ย มันเผ็ด เผ็ดอะอืม เฮ้ยน้องกินปกติจริงเว้ยเราคิดว่าแบบเฮ้ยคนผอมๆมากๆดูแลหุ่นมากแต่แบบไม่กินเลือกกินน้องกินปกติมาก แต่มีช่วงหนึ่งที่พวกหนูป่วยเหมือนกับหมายถึงป่วยแบบทาง ๆเขาเรียกว่าความคิดแล้วกัน ป่วยทางความคิดที่แบบ แชร์ได้ไหม ถ้า จริงอะค่ะ ถ้ากินน้อยจะยิ่งน้ำหนักลด สมองเราแบบกินอะไรไม่ได้เลยแล้วพอวันไหนตะบะแตกอะ กลัวอาหารค่ะ ตะบะแต กิน ก อะไรก็กลัว ใช่ใช่ใช่ ขึ้นไปหม ต้อ ด งแบบคำนวณแคลตลอดเวลาในหัวว่าแบบ เป็นพร้อมกันทั้ง3คน ใช่ค่ะ หนูจะบอกว่าตอนช่วงมูเตลูหนูแบบลดน้ำหนักแบบผิดมาก เหมือนกัน ๆ ใช่ หนูเคยกินกล้วยวันละลูก ใช่วันละลูกแล้วก็ไม่กินหลายอย่างอื่น เฮ้ยหลักคอร์สเดียวกันนี่หว่า ใช่อยู่ด้วยกันไง อยู่ด้วยกันใช้วิธีเดียวกัน แต่ว่าแบบพอถ่ายมูเตลูเสร็จอะ ตะบะแตก ขึ้นมาใหม่ เพราะว่าตอนถ่ายมูเตลูหนูแบบกินน้อยมากๆ กินพวกแบบธัญพืชอะค่ะ มันสารอาหารมันไม่พอค่ะ แล้วพอแบบกลับไปกินเหมือนเดิมมันก็ ดีด ฮึดขึ้นมาใหม่ แต่ตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะ เป็นผู้คนปกติ พี่อยากรู้ว่าหลังจากที่เราได้งานแรกก็คือมูเตลูใช่ป่ะเราได้งานอะไรแล้วแบบพอแชร์ได้ไหมว่าเราตอนนั้นเราได้ค่าจ้างก้อนแรกที่แบบเป็นกอบเป็นกำมาเท่าไหร่ เป็นโชว์แบบอีเวนต์ในห้างแล้วกันค่ะจำไม่ได้ค่ะว่าตอนนั้นได้เงินเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบเป็นวงใหม่ที่แบบพี่เขาก็ไม่ได้ขายแพง ใช่ใช่ค่ะ แค่แบบอยากให้เราได้มีงานไปออกอะไรเงี้ยค่ะเป็นงานที่ไม่มีคนไปดูเลยนะคนดูน้อยมากค่ะแบบ ใช่ แค่แบบ ตอนนั้นเราเสียกำลังใจไหม
มากๆค่ะ เสียเยอะเหมือนกัน มันเป็นบูธเหมือนขายของแบบ จิวเวลรี่ ใช่ แล้วเราก็ตื่นเต้นมากๆ ตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าพวกเราอะโชว์ได้ไม่ดีเลยแบบเราอยากขอโทษงานมากๆ เพราะว่ามันใหม่มากๆ ด้วยความที่มันเป็นงานแรกด้วย อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วเพราะว่าพวกเราฝึกร้องอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ฝึก เอนเตอร์เทนไม่ได้ฝึกพูด แล้วพวกหนูก็ซ้อมร้องกันไปว่าแบบแกร้องเท่านี้ฉันร้องเท่านี้ แล้วพอเพลงจบ ปุ๊บ เงียบ อะไรต่อดี มั วะ นเดทแอร์ แล้วพวกหนูก็เอาล่ะแบบ ใครพูดต่อดีวะ อะไรดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคำติดปากของพวกหนูก็คือ สนุกกันไหมคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ใครมาดูพิกซี่เป็นครั้งแรกบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็เงียบ แล้วตอนนี้ล่ะเราจะอินเตอร์เทนยังไง เราเป็นธรรมชาติขึ้นเยอะ ใช่ จาก ใช่ เมื่อก่อน ใช่ ค่ะเพราะว่าเหมือน เราเล่นกับแฟนคลับด้วยนี่ ใช่ค่ะ พอเราเริ่มมีงานมีอีเวนต์แล้วก็รับร้านกลางคืนด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบใช้ประสบการณ์ตรงนี้ในการแบบพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ เอ๊ะร้านกลางคืนหมายความว่าไงหมาย แบบ ความว่า พวก ไปเต้น ร้าน เหรอ เหล้าค่ะ อะไรเงี้ยค่ะ ปกติเขาจะมีร้องเพลงกีตาร์ ใช่ค่ะใช่ ใช่ เหมือนวงที่เขาแบบจ้างทั่วๆไปเลย แต่ว่าของพวกเราก็คือแบบมีเต้นมีอะไรด้วยแบบใช่ เคย แต่ เห็น เต็ม เคยเห็นเทปหนึ่งที่มีน้องโมบายมาด้วย ใช่ใช่ใช่ค่ะ อ่า แต่ว่ามันก็สนุกนะคะ มันไม่เครียดด้วยค่ะ แบบเวลาไปร้านกลางคืน ชิวอ่ะเนาะ ใช่ มันทำให้พวกหนูเก่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวนี้ยังพูดคำว่าสนุกกันไหมคะอยู่ พูดค่ะ แต่มันดูเป็นตัวเองมากขึ้นแบบเราอยากรู้จริงๆว่าเขาสนุกกันไหมอะไรเงี้ย พวกหนูแบบเติบโตแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้นจากการเล่นร้านเหล้าจริงๆค่ะเพราะว่าแบบพวกหนูรู้สึกว่าพอเราได้ไปตรงนั้นมันมีแบบข้อดีข้อเสียแบบเยอะมากพวกหนูเคยไปแบบสวัสดีค่ะพวกเราพิกซี่ค่ะ แล้วก็ไม่มีใครรู้จัก เงียบ หนูเลยสักคนในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอนแรกๆเราก็แบบไม่เข้าใจว่าทำไมแบบเราต้องทำอะไรแบบนั้น แบบเราอยากไปในแต่ที่ที่มีแฟนคลับสิทำไมแบบไม่มีใครรู้จักเราเลย แต่แบบอีกหนึ่งมุมก็ทำให้พวกเราได้เติบโตว่าแบบทำให้พวกเรารู้สึกว่าเรายังต้องพัฒนาตัวเอง ใช่ ในทุกๆวันขนาดเรามีเพลงที่มีคนรู้จักยังไม่มีคนรู้จักเราเลยในร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยิ่งทำให้พวกหนูแบบอยากจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกอะไรอย่าง มอ เงี้ ง ย มุ ค่ะ มบวกกันมากเลย ใช่ อะ แล้วก็ได้แบบได้เจอสถานการณ์ที่หลากหลายแล้วก็แตกต่างกัน เวลาแบบไปร้านก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบคนมาแบบมาโดนตัวเราบ้างโดยที่เราแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย ด่า AR เรา ใช่ใช่ เขาด่าคนเมาอ่ะพี่คนเมาอะไร ใช่ แต่ก็สนุกดีค่ะ ใช่เป็นถือด้วยแบบเป็นสีสัน แล้วตอนนี้เราได้พักไหมอาทิตย์หนึ่งได้พักกี่วัน ถ้าเป็นช่วงนี้ก็1 วันค่ะ ไม่แต่มันไม่ใช่เป็นการเหนื่อยของการร้องเพลงแบบตามร้านหรือว่าทัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเราจะงดรับงานประมาณ 2 เดือนค่ะ เพราะว่า ทุกอย่างเลย เดือนครึ่ง ใช่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เพราะเรามีคอน ใช่ค่ะ ก็เลยต้องซ้อม พูดถึงทำมาหากินต่อเงินที่เราได้ตอนนี้เรามีเป็นศิลปินเรามีเงินเดือนเรามีรายได้ใช่ไหมกิเลสก้อนแรกที่เราซื้อด้วยเงินตัวเองแล้วภาคภูมิใจคืออะไร iPad เพราะว่าต้องเข้าปี 1 ใหม่ที่กรุงเทพ เราซิ่ว ใช่ค่ะ ของหนูเป็น macbook ค่ะ เครื่องแรกหนูใช้ตั้งแต่ม.3 ค่ะพี่ จนถึงตอนนั้นขึ้นปี 2 ค่ะ จริงๆ หนูเป็นคนชอบแฟชั่นมากแล้วหนูซื้อเสื้อผ้าเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ แล้วซื้อเสื้อผ้าอยู่ตลอด แต่ว่าชิ้นที่หนูรู้สึกว่าเงินในบัญชีมันแบบปุ๊บหายไปเนี่ยคือ macbook ค่ะ เพราะว่าใช้มาตั้งแต่ม.3 แล้วแบบมันพังคามือหนูเลย หนูก็เลยรู้สึกว่าโอเคน่าจะต้องถึงเวลาที่แบบจะต้องซื้อแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นของชิ้นใหญ่ชิ้นแรกแล้วกันค่ะที่ใช้เงินตัวเองซื้อ ของหนูไม่ได้เป็นชิ้นใหญ่อะไรขนาดนั้น แต่ว่าแบบใช้เงินตัวเองซื้อตอนนั้นไปซื้อที่เกาหลีซื้อรองเท้ากับกระเป๋าตอนไปอยู่เกาหลีก็แบบใช้จ่ายเงินตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งมันก็แบบเป็นก้อนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะใช่ หนูจะบอกว่าอิงโกะเป็นคนที่ประหยัดมากนะหนูว่าหนูเป็นคนขี้เหนียวแล้วนะ เจออิง ประหยัด โกะ สุด อะ ใครประหยัดสุดในวง หนูว่า เนี่ยเล่าความ ห ประห นู ยัด ว่า ของ พ เขา อ ให้ ๆ ฟั กั ง น ห ใน น่อย ของอิงโกะจะเป็นแบบเรื่องการใช้ชีวิตค่ะ แบบเขาจะมีสโคปของเดือนนี้เขาต้องใช้แค่นี้แล้วเขาทำอย่างนั้นได้จริง ๆอ่ะแบบหนูเก่งมากอะไรเงี้ย หนูอยากเก็บเงินน่ะแบบอยากกอบโกยแบบช่วงนี้เราแบบสามารถหาเงินได้เท่านี้เราก็ไม่รู้ว่าแบบ รู้สึกผิด ถ้า อะ ไม่ใช่ จริง ไม่ รู้สึก ใช่ ผิดเหมือนกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราจบจากตรงนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วเราจะสามารถหาเงิน ได้อีกไหม เท่านี้อีกไหมอะไรเงี้ยค่ะด้วยความที่เรากำลังเป็นวัยรุ่นด้วยเราสามารถทำได้ก็แบบอยากจะกอบโกยให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างนี้ เก็บให้ได้มากที่สุด พี่ขอฝากเงินไว้ที่หนูได้ไหม ใช่พี่ฝากด้วยอีกบัญชีหนึ่ง ในคนที่สอง คือน้องอ่ะเก่งมากนะ คุยเยอะมาก เราอ่ะสัมภาษณ์หลายคนใช่ป่ะเวลาสัมภาษณ์ไปอ่ะบางคนเขาก็จะแบบไม่ยอมกินอาหารเว้ย จริงเหรอ อันเนี้ยใช่ กินอย่างเดียวไม่ยอมตอบ แต่พวกเราอ่ะคือหอยหมดไป1 จานอะคือแบบ ดู เฮ้ย เปลือกหอย เฮ้ยไม่ บ เก่ น ง จาน ว่ะ น้องพิมมา แล้วหนูกินคนเดียวอ่ะ อ่ะใครหมุนวงล้อก่อน อิงโกะไหมอยู่ค่ะ มาอิงโกหมุนก่อนเลยตุ๊ด
ให้ยิงโกดแชร์สิ่งดีๆที่เจอในชีวิตช่วงนี้ การที่อยู่กับครอบครัวละกันค่ะ ได้ชาร์จพลังกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบช่วงนี้ก็ทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ออกจากบ้านทุกวัน การได้กลับไปเจอกับครอบครัวก็เหมือนแบบได้กลับไปชาร์จพลังได้อยู่กับคนที่เรารักแล้วก็ได้ใช้เวลากับเขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราทำอะไรอ่ะ นวดให้แม่ แม่ให้นวดแต่ว่าไม่ค่อยนวดให้ พฤติกรรมของการอยู่ครอบครัวของเราคืออะไร กินข้าวกับพ่อแม่ ออกไปกินข้าวแล้วก็แบบไปเที่ยวนั่งรถไปด้วยกันไปต่างจังหวัดใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปฉะเชิงเทราแล้วก็หาข้าวกินเดินเล่น แล้วก็ขับรถกลับมาหาข้าวกินแล้วก็นอน กลับมาบ้านนั่งเล่นแมวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยความสุขเล็กมันคืออยู่ในบ้านนะคะแล้วก็เอาแมวมาเพิ่มอีก2ตัวคือตอนนี้มีแมว3ตัว โอ้โห3 ตัวเลยเหร ใช่ อ มีแมว3ตัวแล้วแบบเวลาดูมันเล่นกันแล้วแม่ก็แบบยุ่งยิ่งยุ่งยิ่งเขาก็มีความสุขของเขาแล้วแบบทุกคนในบ้านก็แบบมานั่งอยู่รวมกันแล้วก็แบบนั่งดูแมวเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแบบให้มันปีนแบบ บ้าน วอลเปเปอร์อะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นวอลเปเปอร์ ปีนวอลเปเปอร์ ชอบใช่ไหม ใช่ พังไหม อะไรคะ พังไหมคะบอล หลุดลุยไปหมดแล้วค่ะ ทุกคนในบ้านก็มีความสุขมีรอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ น้องเป็นเด็กพอเพียงจะจัดนะอ่ะ ต่อไปใครดี หนูก็ได้แกจะไม่ได้มีตัวเลือกแล้วนะ ใช่แล้วไล่ไปเรื่อยๆอ้าว เมื่อเหลือ2 ข้อ เล่าความลับ อุ้ยถ้าเราก็ไม่รับเลยดิ นั่นน่ะสิ รับ คะ นี่ต้อง2 คนนี้ไม่เคยรู้ถูกป่ะ โห โอ้โห ใช่ใช่ต้องพูด โหแกมันไม่หนูไม่มีความลับอะไรต่อ2 คนนี้เลยอ่ะ เหรอ มีความลับต่อพ่อแม่ป่ะ อุ๊ย เดี๋ยวแม่ดูอยู่อะดิ เรื่องแมวเหมือนกันค่ะ ตอนแรกแม่หนูเป็นคนแพ้ขนแมวค่ะ แล้วหนูอยู่คอนโดใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกแบบเหงาเพราะว่าอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากมีแมวแบบอยากเลี้ยงแมวแล้ว ตอนแรกเริ่มจากหนูอยากได้กีตาร์ให้เป็นของขวัญวันเกิดของตัวเอง แล้วกีตาร์รุ่นที่หนูอยากได้มันไม่มี ก็เลยซื้อแมว แบบที่ เป็นกีตาร์ ซื้อ แบบไร้เหตุผลสุดๆ เลือบไร้เหตุผลมากแล้วก็รู้สึกว่าโอเคอันนี่เป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็บอกแบบตัดสินใจบอกแม่แบบตอนแรกส่งรูปไปก่อนบอกว่าน่ารักเนาะอะไรเงี้ยแล้วแม่ จ ก็ ริ บอก งๆ ว่า อะซื้อแล้ว ซื้อแล้วแล้วแม่ก็บอกก็น่ารักดีแต่อย่าเลี้ยงเลยขนมันเยอะอะไรเงี้ยแล้วหนูก็บอกว่าตัวนี้มันน่ารักมากเลยนะแล้วแบบมันเป็นสกอตติชแล้วแบบเขาลดราคาเขาลดราคาแล้วแม่ก็บอกว่ากี่บาทแล้วก็บอกแม่ว่า 8,000 อะไรเงี้ยแล้วแม่ก็บอกโหแพงมาก 8,000 อะไรเงี้ยแล้วก็อ๋อเขาลดแล้วเหลือ 5,000 แล้วหนูก็ดื้ออะไรเงี้ยค่ะจนบอกเขาว่าแบบหนูซื้อแมวมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตอนแรกๆเขาก็แบบไม่ยอมมาหาหนูเลยเพราะแบบเขาไม่ชอบแมวอะไรเงี้ยค่ะแล้วจริงๆแล้วอ่ะอันนี้แม่ยังไม่รู้ จริงๆแล้วอ่ะหนูซื้อแมวมาในราคา 25,000 แล้วแบบ ลดเหลือ 5,000นะแม่ แล้วตอนแรกที่บอกว่า 8,000 แม่บอกว่าอย่าซื้อนะมันแพงแล้วหนูแย่แล้วหนูโอนไปแล้ว 25,000 อันนี้ก็เป็นความลับที่หลังจากปล่อยเทปนี้ไปหนูอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ต่อบนโลกใบนี้ แม่ต้องมาสัมผัสแมว แต่ว่าทุกวันนี้แม่หนูรักแมวหนูมากเลยค่ะ แบบมาหาตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ เพราะว่าพันธุ์ดีไงเพราะ จริง 25,000ไง ใช่ไม่ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน สุดท้ายของมาเบลไม่ต้องกดละ ให้เราเรื่องโกโก้ของตัวเอง ยากจังอ่ะ ให้เพื่อนช่วยตอบไหม เรื่องโกโก้ โกโก้ ยากเพราะว่าเลือกไม่ถูก จริง เลือกไม่ถูกเลยเหรอ มันมีในทุกๆวันละหลายๆรอบ วัน ละหลาย นี้ ๆที วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวหกใส่มือตัวเองเลย เอ้ย หนูเป็นคนขี้ลืมมากๆค่ะ โดยเฉพาะโทรศัพท์ ทั้งที่มันเป็นของที่ต้องอยู่ติดตัวใช่ไหมคะ หนูลืมจนกระทั่งลืมไว้ในตู้เย็น ใช่ เหมือนตอนนั้น เอาไป หิว ไว้ทำไมในตู้เย็นวะ เหมือนโทรหาแม่คุยกับแม่อยู่ แล้วก็วิดีโอคอลกับแม่ แล้วก็หิวแล้วก็วิดีโอคอลด้วยแล้วก็กินของกินในตู้เย็น แต่ต้องเปิดกล้องกับแม่ไง แล้วก็กินเสร็จละแม่รอแป๊บนึงแต่หนูมาแบบปวดท้องเข้าห้องน้ำหนูก็ปิดประตูแล้วหนูก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็แกฉันหาโทรศัพท์ไม่เจอให้พี่มาโทรหาอยู่ในตู้เย็น แล้วแม่รอไหม ปิดไปแล้วก็วางสายไปแล้วแต่เราต้องโทรศัพท์หายทุกครั้งที่รีบออกจากห้อง ใช่ กับคีย์การ์ดคอนโดอีก1 อัน ใช่ วันนี้ก็เป็น เห็นมาเบลจะต้องแกโทรศัพท์ฉันอะแล้วต้องรีบแล้วแกรถตู้มาแล้วทุกคนแบบสะพายกระเป๋าลงจากห้องแป๊บนึงแกโทรศัพท์ฉันอยู่ไหน วิ่งทั่วห้องสุดท้ายอยู่ในกระเป๋าตัวเอง ทุกรอบจนหลังๆพวกหนูแบบแกโทรศัพท์อยู่ไหน ยังไม่ออกจากห้องรู้เชิงมาเบลโทรศัพท์เอามายังเป็นคนขี้ลืมง่ายค่ะ แบบโทรศัพท์อะไรเงี้ย พี่จะบอกว่าจริงๆ ลืมโทรศัพท์ในตู้เย็นพี่ก็เคยลืม พี่ลืมในช่องฟรีซด้วยลืมเป็นวันเลย โอ้มันไม่เสียเหรอคะเอ้ย มันดับอ่ะแต่ที่ลืมเพราะว่าเหมือนใช้โทรศัพท์เล่นเกมจนมันร้อนเกินอ่ะแล้วพี่ก็แบบว่า เราไปตากในห้องฟรีซ ใส่ตู้แช่ฟรีซแม่งเลยแล้วก็แบบเฮ้ยหายไปไหนวะโทรหาก็ไม่ติดแล้ว ดับ ดับเรียบร้อยวัน2 วันแล้วก็จะเจอโทรศัพท์ไม่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องปกติทีนี้อยากรู้ว่า
next step ต่อไปของ Pixie เอาความฝันใกล้ๆก่อนไหมคะ ได้ หนูว่าพวกหนู3คนน่าจะตอบพร้อมกัน แล้วคำตอบเดียวกันด้วย 1 2 3 คอนเสิร์ตค่ะ ซึ่งมันน่าจะ ใช่หลังจากนั้นก็น่าจะผ่านไปแล้ว คอนเสิร์ตนี้สำคัญกับพวกเราอย่างไร เหมือนเป็นการเติมเต็มความฝันให้มัน ไปอีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งค่ะ มันก็เป็น next step ของศิลปินนะ ใช่ใช่เพราะว่าเหมือนแบบพวกเราก็ตั้งใจทำผลงาน แล้วก็สร้างสรรค์เพลงออกมาให้ทุกคนได้แบบได้ฟังก็ได้ดู MV กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็วันหนึ่งที่พวกเราได้แบบรู้ว่าเราจะมีคอนเสิร์ตถึงแม้ว่าแบบจะเป็นคอนเสิร์ตของค่าย แต่ว่าเราก็เป็น หนึ่ง ส่วนหนึ่งในค่ายด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ภาพฝันของพวกเราก็คือแบบอยากมองลงไปแล้วแบบเห็นคนมาให้กำลังใจเราเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ ของหนูความฝันที่เป็นคอนเสิร์ตเพราะว่าหนูอยากให้แม่มาเห็นด้วยค่ะ ตั้งแต่หนูเทรนที่ค่ายมาแล้วเป็นศิลปินแบบแม่ยังไม่เคยมาดูคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตจริงๆเลยค่ะอยากให้เขาเห็นว่า เป็นคอนเสิร์ต แบบ ใหญ่เนอะ หนูขอบคุณเขาที่เขาว่าให้หนูมาทำที่นี่นะอะไรเงี้ยแบบเขาจะได้เห็นว่ามีคนมาดูลูกเขาตั้ง 4-5,000 คนอะไรเงี้ยหนูก็เลย อยากทำออกมาให้มันดีที่สุดแล้วก็อยากให้คนไปเยอะๆให้แบบแม่เห็นหนูอะไรเงี้ย หนูอยากเป็นตำนาน หนูเอาทุเรียนกรอบโปรย บ้านหนูเอง ทุเรียนหนูเอง ของหนูน่าจะเป็นเหมือน1โกแล้วกันค่ะของการเป็นศิลปิน แล้วก็จริง ๆ แบบต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะเป็นศิลปินได้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอบอกเราได้มาทำตรงนี้แล้วแบบรู้แล้วว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นสิ่งที่แบบคอนเสิร์ตแล้วสำหรับหนูมันแบบเป็นคอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่มากๆ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้อีกไหมในชีวิตอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบใช้เวลาตรงนี้มันที่พี่ซานถามว่ามันสำคัญกับพวกหนูยังไงหนูรู้สึกว่าเพราะว่ามันคือผู้คนนะคะมันคือ ใช่ โมเมนต์ตรงนั้นแบบการที่เราได้อยู่บนเวทีแล้วแบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับทุกคนที่ตั้งใจมาดูเราต้องบอกก่อนว่าทางค่ายเราเองด้วยก็แบบมีฐานแฟนเพลงที่ค่อนข้างเยอะกว่าแฟนคลับที่แบบเกาะกลุ่มจริงๆ ใช่ เป็นศิลปิน ใช่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากก็จะรู้จักมูเตลูเกินต้าน แต่ว่าไม่ได้รู้จักว่าโอเคพิกซี่มี3คนนะมีมาเบลมีพิมมามีอิงโกะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนคอนเสิร์ตครั้งนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการแบบยืนยันตัวตนของพวกเราจริง ๆ ว่านี่คือผลงานของพวกเราค่ายลิทเอนเตอร์เทนเมนต์คือสิ่งที่พวกเราทำมาด้วยกันดีใจมากที่พอแบบมันเราทำคอนเสิร์ตแล้วทุกคนแบบสนใจแล้วทุกคนแบบอยากมาดูอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนได้มองเห็นตัวพวกเราจริง ๆ แล้วก็แบบ ไม่ เขา ใช่ เรียก ผ่า ว่าน อะไร ไม่ใช่ผ่านเสียงเพลงเนอะ ใช่ค่ะแล้วพวกเรารู้สึกว่าแบบเราอยากจะตอบแทนสิ่งนั้นไปให้กับคนที่ตั้งใจมาดูขอบคุณที่แบบเปิดใจให้พวกเรามากๆอะไรเงี้ยค่ะแบบดีใจแล้วก็ตั้งใจกันมากๆเลยครั้งนี้ ข ใช่ นาดนี้แกเรายุ่งแค่ไหนเราจะไปคอนเสิร์ตไม่ได้ แกจะบอกว่าถ้าเรากับการไม่เคยไปคอนเสิร์ตเลยตั้งแต่ที่เรารู้จักกันมา10 ปีเอง ใช่คือพี่ไม่ชอบความผูกพัน หนูเข้าใจหนูเข้าใจ แต่พวกพี่จะไป เพราะว่ามันสำคัญกับน้องๆพี่อยากไปให้กำลังใจ ขอบคุณมากเลยค่ะ คือพี่ไม่ชอบความผูกพัน หนูเข้าใจหนูเข้าใจ คำถามสุดท้ายแล้วเป้าชีวิตยาวๆของพวกเราเลย ที่เรามองไปข้างหน้าแบบฝันอยากจะไปไกลกว่านี้หรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือว่าอยากจะเป็นอะไรเนี่ยนะ เป้าชีวิตคือตอนอายุตอนแก่แล้วหรือว่า 30อีก10 ปี 10 ปี โหหนูไม่เคยมองเลยอะ หนูไม่รู้อนาคตแล้วกันแต่หนูคิดว่า ตอนนั้นหนูยังมีความสุขกับอาชีพและสิ่งที่หนูทำอยู่ในตอนเนี้ยค่ะ ตอน 30 กว่ามันไม่มีความสุขหนูก็จะไม่ทำแล้วค่ะ มันถึงเกือบค่อนชีวิตของเราแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าสิ่งไหนมันทำแล้วมีความสุขก็ อาจจะกลับจันไปปลูกสวนทุเรียนก็เป็นได้ค่ะน่าจะทำอะไรที่แฮปปี้กับตัวเองมากกว่า ชอบน้องๆที่มีความสุขกับปัจจุบันเนาะ หนูแล้วกันค่ะอีก10 ปีหนูคิดว่าถ้าแบบตอนนี้นะคะถ้าให้คิดตอนนี้หนูอยากเรียนต่อค่ะอยากเรียนต่อด้านแฟชั่น แล้วก็อยากทำธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้ากับแฟชั่นเพราะแล้วหนูเป็นคนชอบแฟชั่นมากตั้งแต่เด็ก ๆเลยค่ะแบบชอบควบคู่มาเลยแล้วกันค่ะตั้งแต่เด็กๆระหว่างแบบการเป็นศิลปินการเป็นแดนเซอร์การเป็นแบบชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบชอบควบคู่มันกันมาตลอด แล้วก็รู้สึกว่าถ้าถึงเวลานั้นในอีก10 ปีข้างหน้าหนูก็คงอยากจะลองทำมันดูอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูก็ยังอยากจะทำตรงนี้ให้แบบเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยวอีก10 ปีข้างหน้าเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า32มันยังแบบเด็กอยู่อะค่ะยังได้อีกเยอะ พอมองในตอนนี้แล้วอีก 10 ปีข้างหน้ามัน ดูนานเนอะ มันดูนานก็เลยแบบเราเลยตอบแบบเซฟไว้ก่อน พอเวลาแบบมาเห็นคนที่เขาอายุ32 เออ มันก็ยังเด็กอยู่ ใช่ใช่ใช่ หลายๆ คนที่หนูรู้จักแบบอุ้ยเขาดูเด็กกว่าที่หนูคิดไว้เยอะเลยอะไรเงี้ยค่ะ นี่ไง 30
จริงค่ะ ยังไม่32 30พี่การอะค่ะ 31 ครับ เฮ้ยแต่ว่าอะไรที่เราพูดในวันเนี้ยมันจะเป็นดิจิตอลฟุตปรินท์เว้ยอีก 10 ปีเราย้อนกลับมาดูเราอาจจะตลกก็ได้นะ ว่าแบบเฮ้ยกูมาไกลกว่าที่กูคิดว่ะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบเฮ้ยกูแตกต่างกับคำที่กูพูดไปเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูอะ ถ้าให้พูดถึงในวัย 30 ปีหนูน่าจะอยากทำอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกแบบวงการบันเทิงอยู่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่ในพาร์ทเบื้องหน้าแล้วก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าชอบที่จะวนเวียนอยู่ในแบบอุตสาหกรรมนี้อะไรค่ะ เหมือนกัน รู้สึกว่าแบบหนูชอบอะไรที่มันไม่ต้องเป็นวิชาการ ทฤษ อะไร ฎี ขนาดนั้นใช่ อ่า ชอบเจอผู้คนอะไรเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็อยากทำให้ตัวเองมีชีวิตที่มั่นคงแล้วก็สามารถเลี้ยงดูคนรอบข้างคนที่เรารักได้ งั้นเดี๋ยวให้น้องๆทุกคนฝากผลงานสุดท้ายละอยากฝากอะไรให้กับคนดูไหมฮะ ฝากทุกคนนะคะติดตามผลงานของพวกเราพิกซี่นะคะ ที่กำลังจะปล่อยออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ ทั้งเร็วๆนี้แล้วก็ในระยะยาวด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ล่าสุดเลยค่ะก็คือพรีเซนเตอร์นะคะของซันสูนั่นเองนะคะ เป็นความใฝ่ฝันของพวกเราพิกซี่ ใช่ นะคะ ค่ะ พวกเราดีใจมากๆ แล้วก็อยากฝากผลงานนี้ของพวกเรามากๆเลยนะคะ ขอบคุณทั้งพี่การแล้วก็พี่ซานมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสพวกเราพิกซี่มาเป็นพรีเซนเตอร์ของซันสูนะคะ ยินดีครับยินดีน้ำตาไหลเลยพี่น้ำตา อันนี้จริงจังบ๊ายบาย ฝากด้วยกันนะคะ